และเงินรางวัลจำนวน 3,000 บาทรางวัลชนะเลิศอันดับ2ได้แก่นายทีมานนท์โชคสมบุญเกษตรได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาทรางวัลชมเชยได้แก่โรงเรียนเทศบาล1ได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทรางวัลชมเชยได้แก่ร้านร้อยรักเวดดิ้งสตูดิโอได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทขอกราบพระคุณท่านประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลให้กับผู้ที่การประกวดกระทงดอกไม้สดและกระทงใหญ่และประกวดขบวนค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะและขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านเกชาศักดิ์สมบูรณ์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านเจ้ากรมการทหารช่างท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีท่านผู้บังคับการทหารบกจังหวัดราชบุรีท่านนายกเทศมนตรีเมืองจังหวัดราชบุรีคุณแม่วลัยรัตน์ทรัพย์คีรีท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจังหวัดราชบุรีท่านประธานสภาอบจ.จังหวัดราชบุรีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรีประเพณี8ชาติพันธุ์ประจำปีพ.ศ. 2556ในวันนี้ตามที่ได้ทราบว่าวัตถุประสงค์การจัดงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวราชบุรีโดยการย้อนระลึกประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองราชบุรีซึ่งเป็นดินแดนวัฒนธรรมแห่งลุ่มน้ำแม่กลองราชบุรีจึงเป็นแดนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศและมีประวัติศาสตร์สืบเนื่องมายาวนานผมในฐานะที่เป็นคนจังหวัดราชบุรีรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและผมเชื่อว่าชาวราชบุรีก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจด้วยเช่นเดียวกันความภาคภูมิใจของการเกิดเป็นคนราชบุรีนั้นคงจะไม่มีคำกล่าวใดที่จะสามารถจะบรรยายได้ดีไปกว่าการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมเกิดกี่ชาติขอเป็นคนราชบุรีผมเองขอเกิดทุกชาติเป็นคนราชบุรีขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนที่ได้ร่วมกันจัดงานลอยกระทงราชบุรีประเพณี8ชาติพันธุ์ประจำปี 2556 ขึ้นในครั้งนี้ขอให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จสมดั่งเจตนารมณ์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรีประเพณี8ชาติพันธุ์ณโอกาสนี้ขอบพระคุณครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านจุดเทียนเบิกแสงให้ความเรืองรองค่ะและจะขออนุญาตใช้สัญลักษณ์นับถอยหลังไปพร้อมพลันนะคะที่5 4 3 2 1ขอเรียนเชิญค่ะ
ว่าเป็นความยิ่งใหญ่งดงามตระการตานะคะสำหรับมหัศจรรย์ประเพณีลอยกระทงจังหวัดราชบุรี8ชาติพันธุ์ในครั้งนี้ค่ะที่สำคัญในวันนี้พร้อมแล้วนะคะที่จะเข้าสู่การรับชมแสงสีเสียงสื่อผสมขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับนักแสดงจากเกิดกี่ชาติขอเป็นคนราชบุรีค่ะขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงละครประกอบแสงเสียงและสื่อผสมเกิดกี่ชาติขอเป็นคนราชบุรีองค์ที่หนึ่งสายน้ำสายเลือดสายชีวิตจันทร์ทอแสงนวลกระจ่างฟ้าแสงแห่งนวลจันทร์ส่องทอกระทบสายน้ำแม่กลองระยิบสายน้ำแห่งนี้คือสายน้ำแห่งชีวิตสายน้ำแห่งจิตวิญญาณของผู้คนชาวราชบุรีสายน้ำแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันล้ำค่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสายน้ำแห่งความสูญเสียสายน้ำแห่งหยาดน้ำตาและสายน้ำแห่งความพลัดพรากจากคนรักและแผ่นดินเทียนเอ่ยธูปเอ่ยขอน้อมนบบูชาใจเอ่ยจิตเอ่ยขอจงสงบนิ่งสรรพสิ่งเอ่ยจงหยุดความเคลื่อนไหวคงเพียงกระแสเสียงแห่งความเป็นไทยน้อมสักการะด้วยดวงใจเปี่ยมศรัทธาโอมขอน้อมสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในพระบวรพุทธศาสนาโอมขอน้อมสักการะบูชาพระมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์บูรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์โอมขอน้อมสักการะบูชาเหล่าทวยเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งพิทักษ์รักษาณผืนแผ่นดินแห่งนี้โอมขอน้อมสักการะบูชาความศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงวิญญาผู้กล้าชาวราชบุรีผู้ปกป้องผืนแผ่นดินแห่งนี้สถานที่และความรักไว้ด้วยชีวิตปีพุทธศักราช 2310 ครานั้นจันทร์เพ็ญมืดดับอับแสงท้องฟ้าเหนือกรุงศรีอยุธยาหมองคล้ำดำมืดด้วยเมฆหมอกแห่งไฟสงครามมหาราชธานีอายุ 417 ปีถึงคราล่มสลายแตกพ่ายแก่กองทัพหงสาวดีอย่างย่อยยับอยุธยาถึงคราวิบัติบ้านที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอนโดนเผาทิ้งทำลายชีวิตทุกชีวิตถูกพลัดพรากจากแผ่นดินที่เคยเป็นสุขสิ้นแล้วความสุขของแผ่นดินสิ้นแล้วความเป็นไทยทั้งสิ้นใจคนไทยเจ็บลึกยิ่งนักที่ถูกฆ่าศึกหยามเหยียดโดยไร้ทางสู้มองไปทางไหนมืดมิดหนทางข้างหน้ามีแต่ความตายรออยู่พ่อจ๋าแม่จ๋ากรุงศรีอยุธยาสิ้นแล้วแผ่นดินเราสิ้นแล้วเราจะอยู่ยังไงเราจะมีชีวิตกันอยู่ยังไงแล้วลูกฉันล่ะลูกฉันจะอยู่ยังไงแม่จ๋าพ่อจ๋าแล้วพี่กล้าล่ะจ๊ะพี่กล้าจะกลับมาหาพวกเราไหมพรเอ้ยเข้มแข็งไว้นะลูกกล้ามันเป็นทหารไทยคนราชบุรีไม่ใช่คนทิ้งแผ่นดินมันไปสู้เพื่อชาติไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงกล้ามันต้องกลับมาหาพวกเราสักวันหนึ่งพี่กล้าจ๋าพี่อยู่ไหนฉันคิดถึงพี่ขอให้พี่รู้ไว้ไม่ว่านานแค่ไหนฉันและลูกจะรอพี่อยู่นี่อยู่ที่เมืองราชบุรีจนกว่าพี่จะกลับมานะจ๊ะเสียงร่ำไห้ระทมทุกข์สะท้อนก้องผืนน้ำบ้านเมืองรกร้างว่างเปล่าผู้คนพลัดบ้านพลัดถิ่นทุกดวงใจเฝ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินนี้ทุกดวงจิตเฝ้าขอพรจากพระจันทร์วันเพ็ญวันหนึ่งข้างหน้าขอจงนำผู้กล้ากลับมากู้กรุงศรีอยุธยาขอวันหนึ่งข้างหน้าแผ่นดินไทยได้กลับคืนสู่คนไทยด้วยเถิดองค์ที่สองศึกบางกุ้งชีพอุทิศสถิตล่า
จันทร์เพ็ญเคลื่อนลอยคล้อยต่ำแสงแห่งจันทร์เพ็ญมืดมิดอับแสงครานั้นกองทัพพม่าตั้งล้อมพระนครกระชั้นเข้ามาทุกขณะกองกำลังของกรุงศรีอยุธยาอ่อนแอลงทุกทีไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินในพระนครอิดโรยกันมากด้วยขัดสนเสบียงอาหารทหารหมดกำลังใจจะสู้รบมหาราชธานีที่เคยยิ่งใหญ่ใกล้ถึงคราจะล่มสลายพ่ายแพ้แก่อริราชศัตรูพวกเราบุกฆ่ามันให้ตายอย่าให้เหลือใครมาขวางมันต้องตายไอ้กล้าระวังเฮ้ยไอ้มิ่งรักเพื่อนมึงมากใช่ไหมมึงรักเพื่อนมากใช่ไหมมึงต้องตายตามเพื่อนมึงไปก็แล้วกันในความอ่อนแอในความสูญเสียและในความสิ้นหวังหากแต่ยังคงมีหนึ่งดวงใจที่ไม่ยอมพ่ายแพ้แก่ข้าศึกตัดสินใจรวบรวมกำลังทัพตีแหกฝ่าวงล้อมพม่าข้าศึกอย่างมิได้เกรงกลัวด้วยใจหวังว่าสักวันจะต้องกลับมากู้กรุงศรีอยุธยาให้กลับคืนให้จงได้พวกท่านจงฟังพวกเราจะตายไม่ได้พวกเราจะยอมให้แผ่นดินสูญสิ้นแก่ข้าศึกไม่ได้หากกรุงศรีอยุธยาต้องล่มก็ขออย่าให้ความเป็นไทยต้องล่มสลายไปด้วยในคราวนี้กูจะกลืนเลือดในอกและสักวันกูจะรวบรวมกำลังกลับมากู้กรุงศรีอยุธยาให้จงได้ภายหลังจากกรุงศรีอยุธยาถูกข้าศึกเข้ายึดครองและเผาทำลายบ้านเมืองพังพินาศพระยาตากสินพร้อมขุนทหารผู้องอาจรวบรวมไพร่พลทั้งไทยจีนกว่า500 คนตีฝ่าวงล้อมพม่ามุ่งหน้าไปยังหัวเมืองชายทะเลตะวันออกและเหมาะสมที่จะใช้เป็นฐานยุทธศาสตร์เพื่อนำกำลังกลับมากอบกู้กรุงศรีอยุธยาต่อมาได้ยกทัพไปตีพม่าที่ค่ายโพ3 ต้นจนได้รับชัยชนะประกาศอิสรภาพความเป็นไทยได้สำเร็จพระยาตากได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี
และกระทำพิธีปราบดาพิเศษขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทั้งนี้ยังได้มีพระบรมราชโองการให้หลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีมารับตำแหน่งพระราชวรินทร์ยังกรุงธนบุรีอีกด้วยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงทำสงครามเพื่อปกป้องแผ่นดินกับพม่าถึง9 ครั้งและการศึกสำคัญในศึกบางกุ้งเมื่อปีพุทธศักราช 2311 เมื่อเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตเจ้าเมืองเวียงจันทร์ผู้มีใจฝักใฝ่พม่าได้กราบทูลข่าวการตั้งตัวเป็นใหญ่ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีให้พระเจ้ามังระทราบพระองค์จึงทรงสั่งให้แมงกี้มารย่าเจ้าเมืองถวายคุมกำลังมาแผ่นดินไทยเพื่อปราบปรามให้ราบคาบแมงกี้มารย่ายกทัพเข้ามาทางเมืองไซโยกในฤดูแล้งเมื่อทัพมาถึงบางกุ้งก็พบกับค่ายทหารสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตั้งอยู่เฮ้ยล้อมค่ายมันไว้หากมันไม่ยอมสิโรราบดาบเราจะล้างมันให้สิ้นแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรีทราบข่าวมิได้หวั่นไหวนึกฮึกเหิมอยู่ในใจได้รู้ว่าศึกครานี้สำคัญนักกำลังใจทหารกล้าเป็นสิ่งสำคัญหากครั้งนี้ได้ชัยชนะกำลังใจของคนไทยจะกลับคืนมาเช่นนั้นจึงทรงสั่งการให้พระมหามนตรีเป็นทัพหน้าพระองค์เป็นทัพหลวงเตรียมรับมือฆ่าศึกด้วยใจเด็ดเดี่ยวเหล่าทหารกล้าจงฟังข้าการศึกครั้งนี้สำคัญต่อแผ่นดินและบ้านเมืองเรายิ่งนักหากศึกคราวนี้เราชนะฆ่าศึกศัตรูได้เราจะได้ความเป็นไทยกลับคืนมาอีกครั้งเราจะพาความสุขกลับคืนสู่คนไทยขอทุกดวงใจจงตั้งมั่นอย่าได้เกรงกลัวต่อสิ่งใดชัยชนะและเอกราชของชาติรอเราอยู่ทุกคนสู้สู้สู้การรบครั้งนี้เหล่าทหารกล้าเลือดไทยสู้สุดใจไล่ฆ่าฟันพม่าฆ่าศึกถึงขั้นตะลุมบอนแมงกี้มารย่าแม่ทัพพม่าครั่นครามฝ่ายไทยลองเชิงดูศึกอยู่ในค่ายที่ถูกล้อมไว้จึงจุดประทัดตีของและเปิดประตูค่ายส่งกำลังตีกระทุ้งออกมาทำให้พม่าอยู่ในศึกกระนาบตั้งตัวไม่ทันเสียขวัญฝ่ายไทยกลับฮึกเหิมไล่ฟันแทงฆ่าศึกล้มตายเป็นอันมากที่เหลือตายก็พากันแตกหนีพระยาทวายเห็นเหลือกำลังที่จะต่อสู้จึงสั่งทัพถอนไพร่พลกลับไปเมืองทวายครั้งนั้นกำลังทหารสำคัญกองหนึ่งที่เข้าร่วมรบคือนักรบชาวเมืองราชบุรีที่เสียสละทิ้งบ้านเรือนไปร่วมรบเพื่อกอบกู้แผ่นดินไทยให้กลับคืนสู่แผ่นดินสุขอีกครั้งพระวีรกรรมอันหาญกล้าแห่งองค์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเปล่งปรากฏสถานฟ้าสถานดิน
นำพาเอกราชของแผ่นดินและความสุขของคนไทยทั้งสิ้นให้กลับคืนจากนี้ไปคนไทยจะไม่ยอมเป็นทาสผู้ใดใครมาข่มเหงรังแกเราจะไม่ยอมแพ้เราจะสู้ องค์ที่สามศึกบางแก้วชัยชนะประจักษ์ฟ้าทำอะไรเนี่ยอายชาวบ้านเขา เองจะอายทำไมข้าจะหอมเมียข้าอุ้ยพี่ไม้อ้าวไอ้ไม้เอ็งกลับมาแล้วเหรอไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวมากินข้าวกันไปเร็วจะแม่ไอ้ไม้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพวกพม่ามันยกทัพมาปล้นทรัพย์และจับคนในเมืองเพชรบุรีเมืองสมุทรสาครและเมืองราชบุรีพวกมันตั้งค่ายอยู่ที่นางแก้วหลวงท่านมีคำสั่งให้ชาวเมืองราชบุรีไปรวบออกรบเฮ้ยจริงว่ะไอ้ศักดิ์ไปข้าไปด้วยวะแม่จ๋าข้าเป็นชายชาติทหารไอ้พวกข้าศึกมันมาเหยียบเราถึงถิ่นฉันขอลาแม่ไปรบเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไม้เอ้ยไปเถอะลูกเอ็งเป็นลูกทหารมีเลือดทหารอยู่เต็มตัวเอ็งต้องไปรบเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินถูกแล้วถึงแม่จะเสียพ่อของเอ็งในสนามรบแต่แม่ก็ไม่เคยเสียใจชาติและแผ่นดินสำคัญต่อพวกเรามากแม่ขอให้วิญญาณของพ่อเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้เองปลอดภัยนะลูกนะจะแม่นวลพี่ฝากดูแลแม่ด้วยนะและเองก็ดูแลตัวเองให้ดีพี่ขอให้นวลรู้ไว้ว่าไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนทุกลมหายใจของพี่